ฟังมาครับผมตอนนี้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องจากในเมืองสกลนครหรืออยู่ที่วิหารก็มาหลวงตาพระพุทธพัฒน์จิรธรรมโมท่านเป็นลูกศิษย์ของพระมหาเถระหลายรูปนะครับ และก็ได้ยังดำรงคงอยู่ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาวันนี้เป็นวันมงคลที่คุณเก๋ตอนมาถึงครั้งแรกเนี่ยต้องมอเกษตรเชียงเกลือนะครับความรู้สึกนั้นลงมารักษาซึ่งคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีความรู้ชั้นสูงดีกว่าพวกเราอีกแต่ทำไมบอกว่าขอวัวหนึ่งตัวจะปล่อยชีวิตเพราะว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บแก่แล้วเอาปืนไปยิงถล่มคนหน้าผานะครับนี่แหละเป็นจำลองของแท้มาให้ดูที่นี่พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปอัศจรรย์ใจเลยทุกครับคุณยายครับเดี๋ยวช้าๆนะครับเอาคุณเล็กไปถ่ายจุดธูปหมายถึงชื่อเสียงของผู้ไปชื่อเสียงผ่านไกลก็ราบรื่นสรรเสริญสุขก็จะบังเกิดเทวดาเทพพรหม16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลก็จะได้ผลด้วยยายเกิดร้องไห้เป็นประธานครั้งแรกในชีวิตผมเคยเลยหันหน้าเข้ากราบหลวงตากับยาจาสุติยัมปิมายังกันเตมิสุรัตนาทายาอิสระเนนะสหปัญจศีลาญาจามาอาติยัมปิมายังกันเตมิสุรัตนาทายาอิสระเนนะสหปัญจศีลาญาจามาไม่เป็นร้านของร้านมีคนที่อยู่ใกล้ๆคลองแล้วตีคลองกันดังเนอะร้านของคลองอยู่ด้านโน้นโอเคทำหน้าเด้อเอาตีก่อนเป็นตีหนึ่งครั้งเราสามทีกันได้เอาตีเลยลูกก่อนที่เราจะเริ่มพิธี